พี่น้องหลังจากฝนหยุดแล้วตกไม่แรงครับลงเม็ดมอแม่แป๊บเดียวหายวิ่งต่อครับผมโอ้โหงานนี้สุดจัดครับนี่แหละหน้าฝนฟ้าเปิดแล้วครับที่แรกนึกว่าจะตกแรงหือนู่นครับถอยเข้าไม่ได้ครับลื่นครับมีลื่นงานนี้ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับผมหลังจากฝนแค่โปรยปลายลงมาครับไม่ได้ตกหนักครับลื่นครับอันนี้จะเริ่มยากนะครับดูหน้าคนขับ เอาอีกทีโอ้สบายเลยป่ะดำคุณต้มคุณตกแล้วไปครับ แล้วถอยแล้วโอ้ถึงแล้วได้แล้วโอ้ก็จะถอยเข้าได้ครับมาแล้วรถไถมาทำทางแล้วโดยไปเยอะครับลื่นครับลื่นโอ้นี่บอกก็ยับคือครับเต็มแล้วลื่นไหม2ครับสนุกสนานครับ ทางขึ้นไม่ลื่นครับบานติดแล้วเรียบร้อยสมหมอตานครับเครื่อง240ครับรถแรงอยู่เลยครับเป๋ โอ้ก็จะถอยหาหัวหน้าจุดด้วยได้ครับถึงไหมโอ้บ้าวไอ้สไลด์ครับมันสไลด์หลังจากฝนลินลงมาครับบิกกี้ก็จอดดูสถานการณ์แป๊บนึงหลังจากฝนหยุดลินครับโรงงานต่อเลยโอ้ฝั่งนู้นก็เด็ดเหมือนกันครับฝั่งนู้นรถไถจอนเดียครับคอยทำทางครับฝั่งนี้ก็คูเปอร์ต้าครับทิมเลย
งอยู่แล้วครับเสียงช้างเขาถอยมาสนุกสนานครับงานนี้ครับโอ้แต่เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากแต่วันนี้ก็ตกไม่แรงครับเราดูฝั่งนี้ก่อนนะอีพักเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นนะพี่น้องเอ้ยหลังฝนตกครับยังวิ่งได้ครับไม่เป็นไรถ้าน้ำท่วมบ่อนี่ก็เครื่องสูบก็อยู่นี่แหละมาแล้วอู้จีตูดมากเด้อเพื่อมันไหลลงมามันอันตรายจะเยอะก็คอยเอาปาดดินแห้งครับมาครับเริ่มจะไม่ลื่นแล้ว
ริ่มจะไม่ลื่นแล้วนี่ถอยสบายแล้วครับไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ